หมูเล่นหมอกครับหมูเล่นหมอกจับได้โอเคนะครับตอนนี้ก็เช้าวันที่3ที่เราอยู่กันที่เชียงใหม่แล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็ต้องไปกินข้าวเช้ากันที่ทางที่พักนั้นจัดเตรียมไว้ให้เราก่อนนะครับสิ้นปีแล้วก็หยดใส่กล้องลูกให้มาขอของจริงใช่ไหมของจริงของจริงโอ้องุ่นแท้100%โอเคนะครับตอนนี้เราก็มุ่งหน้าสู่ดอยอินทนนท์นะครับจากที่ทุกท่านได้เห็นทางด้านหน้านะครับก็จะเห็นว่ามีหมอกที่หนามากหมูเล่นหมอกครับหมูเล่นหมอกจับได้โอ้ยตอนนี้เราก็อยู่ที่ดอยอินทนนท์แล้วนะครับโอ้ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงครึ่งหมอกก็ยังหนาจัดอยู่เลยนะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมตอนที่รถขับผ่านผมเห็นเขาบอกอุณหภูมิประมาณ12องศาเซลเซียสโอ้หนาวพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศท่ามกลางม่านหมอกในดอยอินทนนท์กันเลยแล้วกันนะครับนะครับขณะนี้เรากำลังเดินกลับไปที่เราจอดรถไว้นะครับแม่ไม่หนาวแม่ขอโอเคนะครับตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่กองทัพอากาศสถานีรายงานดอยอินทนนท์นะครับจะเห็นได้ว่าข้างๆนั้นมีร้านขายของมากมายแล้วก็มีผู้คนจำนวนมากมาซื้อของนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปที่ลานจอดรถเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลยแล้วกันนะครับครับและนี่ก็คือโจ๊กที่เราซื้อมาจากร้านของพี่ทหารนะครับอร่อยมากและนี่ก็คือข้าวโพดต้มจากที่เราซื้อมานะครับดูสิไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะเนี่ยมีควันพุ่งมาเพียบเลยวันทิพย์แถบทิพย์ไหมครับอร่อยนะครับวันทิพย์แถบทิพย์ครับจะได้จะทิพย์แล้วอร่อยเป็นไงบ้างครับข้าวโพดต้มเดี๋ยวคนดูก็ไม่เชื่อว่ามันอร่อยจริงๆมันคือข้าวโพดต้มนั่นแหละมันคืออะไรมันคือข้าวโพดต้มรสชาติก็เหมือนกับข้าวโพดต้มนั่นแหละชุดหนึ่งนะครับโอเคนะครับนี่ก็คือโฉมหน้าของขนมปังปิ้งนะครับรสชาติก็ใช้ได้ครับขนมปังปิ้งทานเนยปิ้งธรรมดานั่นแหละแต่ว่านมข้นก็จะเย็นๆสักนิดนึงโอเคนะครับตอนนี้หมอกก็หนาขึ้นมากแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะรีบออกกันไปเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อเลยไอ้ละเมิดน่านฟ้าโอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่พระมหาธาตุนพเมธธนีดลนะครับเดี๋ยว
นี่ครับถ้าเกิดมองไกลๆจะเห็นว่ามีพระธาตุอยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดไป แล้วก็ข้างๆก็จะมีสวนต้นไม้อะไรพวกนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นกันไปเลยแล้วกันนะครับ โอ้นี่บันไดเลื่อน ระหว่างบันไดที่ยาวเป็นฟอดกับบันไดเลื่อน เดี๋ยวเราลองขึ้นไปที่บันไดเลื่อนกันก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อ๋อ ตอนนี้ผมรู้แล้ว คือบันไดเลื่อนอ่ะมันเป็นทางขึ้น ส่วนถ้าเกิดเราจะลงเราต้องลงทางบันไดที่เขาลงกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พระธาตุแล้วนะครับ โอ้สวยงามจริงๆอันนี้อีกฝ้าหนึ่งก็มีพระธาตุอีกอันหนึ่งท่ามกลางหมอกหนาจัด เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นกล้องโซนี่ดีกว่าโอเคนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่น้ำตกวชิรทานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามของน้ำตก แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเลยนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกแล้วนะครับโอ้สวยงามอะไรปานนี้เดี๋ยวผมถ่ายรูปน้ำตกก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับลงไปข้างล่างเลยนะครับชีวิตมนุษย์พ่อกับแม่ต้องผ่านพายุลมฝนหินแม่น้ำชีวิตมนุษย์ลูกรักการผจญภัยโคโคโรโนโคซูโมอาซุคุโมยเซคิซาคิโมโอคุเซโอเคนะครับตอนนี้เรากลับเข้ามาอยู่ในตัวเมืองนึงมาแล้วนะครับและตอนนี้เรากำลังจองห้องในโรงแรมอยู่และนี่ก็คือร้านอาหารที่เราจะไปกินนะครับชื่อร้านต๋องเต็มโต๊ะนี่ครับคิวเยอะมากคือนะครับตอนนี้ประมาณ5:48 นาทีแล้วก็กลับมาที่ร้านต๋องเต็มโต๊ะอีกแล้วนะครับซึ่งลูกค้าก็เยอะเหมือนเคยระหว่างรอน้องๆของเราก็ได้ซื้อหมูกระจกกินกันเป็ดหมูกระจกกินกันข้าวเวลาอยู่ตรงข้ามนิดเดียวครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้คิวแล้วเดี๋ยวเราจะกลับกันไปที่ร้านเลยนะครับตอนนี้เราก็เข้าไปในร้านแล้วนะแล้วก็เราก็นั่งที่โต๊ะโอเคนะครับตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปที่พักกันเลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือร้านขายหมูกระจกที่ช่วยชีวิตพวกเราเอาไว้นะครับร้านหมูกระจกร้านนี้อยู่ตรงข้ามกับร้านต๋องเต็มโต๊ะเลยถ้าสมมติว่าใครรอคิวนานก็สามารถซื้อหมูกระจกกินค่าเวลาได้นะครับครับและนี่คือข้างในห้องพักของเรานะครับมีทั้งเตียงทีวีแล้วก็โต๊ะเก้าอี้กับกระจกนะครับวันนี้พอหลังจากกลับเข้าที่พักไอ้คาม่ากลิปเนี่ยมันค้างครับเดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวผมจะไปเช็คดูอีกทีหนึ่งก็คือคลิปวล็อกเชียงใหม่วันสุดท้ายก็เราก็จะไม่ใช้ GoPro ไปสักพักหนึ่งยกเว้นตอนถ่ายทำแลปส์โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ